สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้ต่อกับ Sugar Lift นะครับจะมาสอนการ rotation skill ของอาชีพนี้นะครับว่าอาชีพนี้เราจะต้อง rotation ยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีนะครับถึงเหมาะกับอาชีพนี้เนาะนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆกำลังตามหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมแนะนำร้าน Pay to Win Top Up เลยครับเพราะคุ้มและถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับที่สำคัญเติมได้ไวมากๆผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยเพราะเติมด้วยระบบอัตโนมัติครับมีเกมให้เลือกเติมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือเกม PC นะครับก่อนเติมฝากอย่าลืมกรอกโค้ดเลนด้วยนะครับ RAIN เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่อง By Lane Pay ครับโอเคครับก็ว่าด้วยเรื่องการ rotation ของอาชีพนี้นะครับก็คือเราผมแนะนำให้เซตสกิลตามนี้เลยนะครับโดยจะมีทริคอยู่ทั้งหมดประมาณ2ทริคนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องใส่สกิลนี้แต่ให้อัพนะครับให้อัพสกิลนี้ไปเพราะว่าเราจะได้ดาเมจเสริมจากสกิลนี้นะครับพาสซีฟนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าตัวจารึกครับจารึกมันจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องกดสกิลนี้นะครับแต่ก็ได้บัฟเช่นกันนะครับอย่างตอนนี้มันยังไม่บัฟใช่ป่ะแต่สมมติว่าเรากดแดชทีหนึ่งปุ๊บนะครับมันก็จะเหมือนเป็นการกดสกิลอันนี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเอาสล็อตสกิลนี้ออกไปได้นะครับแล้วก็เป็นสกิลดาเมจอื่นๆเนาะอันนี้คือทริคที่1นะครับผมแล้วก็2เลยก็คือตัวของอันติเมมตรงนี้นะครับผมเรียกอันติเมมแล้วกันเนาะตัวซาเวฟอะครับมันจะเมมได้3สกิลใช่ไหมครับมันจะเมมรวมถึงสกิลตัวอันติตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนี่ยจะให้ดูนะครับผมก็คือสมมติเรากดอันติตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมอันติมันหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมสมมติเรากดสกิลอันตินี้ปุ๊บมันก็จะสกิลอันติอีกทีหนึ่งนะครับก็คือมันจะอยู่ในตรงที่เมมเนี่ยครับเห็นทุกคนไหมครับมันจะอยู่ตรงสล็อตเมมตรงนี้นะครับผมเพราะงั้นมันก็จะใช้สกิลที่เมมไปลักษณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าถ้าจะให้เน้นเลยแบบเมมเลยก็คือพยายามอันตินะครับอันติเมมตรงเนี้ย45เนี่ยนะครับตอนที่เราหลังจากที่เรากดสกิลอันติ60นี้แล้วนะครับมันจะได้ใช้สกิลนี้ไปว่าสกิลค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้ก็คือเอาสกิลตัว Encore ตรงนี้ไปด้วยเพราะว่าก็แรงเช่นกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวพยายามหิ้วสกิลตัวนี้ไปแล้วก็ตรงนี้ที่เหลือในส่วนตัวผมมองว่าเวลาไปเล่นจริงอะครับมันกะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเวลาสกิลมาปุ๊บผมก็ไม่อยากให้เรารอสกิลอะไรนานจนเกินไปเนาะแบบจะมารอแค่สกิล70หรือ65อย่างเดียวก็ยากนะครับเป็นไปได้ก็คือให้อย่างน้อยก็คืออันติอันนี้ก่อนส่วนอีก2สกิลข้างหน้าเนี่ยขอให้เป็นสกิล70สกิล65นะครับสกิล55หรือสกิล50นะครับผมซึ่งก็เลยนำมาเรียงลักษณะนี้นะครับนี่สกิล50ไว้ตรงนี้นะครับสกิล55ไว้ตรงนี้นะฮะก็เลือกได้แต่จริงๆก็แนะนำให้เอาสกิลแรงๆไว้ตรงนี้มากกว่านะครับผมเวลาเมมมันจะได้แบบเมมเอาสกิลแรงๆเมมไปก่อนอะว่ากันอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับจะได้ไม่งงนะครับพยายามเอาสกิลตรงที่แรงๆเอาไว้แถวข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมหลักๆก็จะเน้นอย่างนี้แล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่2ทริคแล้วจริงๆนึกออกแล้วจะได้มี4ทริคแล้วนะครับผมก็คือตัวของสกิลสตาร์และสเตลล่าเบิร์สเนี่ยนะครับผมมันจะลดคูลดาวน์ทุกสกิลที่ใช้ไปใช่ไหมครับผมนะครับในส่วนของการลึกมันจะบอกอย่างนี้นะครับที่เราสอนกันมาในคลิปที่แล้วนะครับผมก็เลยต่อเนื่องมาที่คลิปนี้นะครับก็คือเป็นสกิลสุดท้ายที่จะกดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ลดสกิลคูลดาวน์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้แรงมากเป้าหมายคือแรงแหละแต่ว่าเป้าหมายคือเอามาลดคูลดาวน์นะครับผมก็ถ้าไอ้ทริคที่2ก็คือพยายามเน้นสกิลแรงๆอย่างนี้เนี่ยสกิล60สกิล70สกิล55อย่างเงี้ยได้นะครับผมได้หมดเลยตั้งแต่50ขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าได้หมดเลยนะครับเพื่อความง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวของทริคที่4เลยก็คืออันนี้นะครับผมคือสกิลเนี้ยมัน2สกิลเนี้ยมันคูลดาวน์แค่5วินะครับผมเพื่อเอามาใช้กับตัวจารึกเพื่อลดตัวของคูลดาวน์นะครับผมโดยจารึกที่เหมาะสำหรับอาชีพนี้ก็คือจารึก destruction หรือจารึกทำลายนั่นเองนะครับในการลดคูลดาวน์นะครับเป้าหมายก็คือเราต้องการลดคูลดาวน์ตัวอันตินะครับนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเราต้องเน้นมากๆนะครับทีนี้มันอันติมันแรงมากๆนะครับผมเป็นอาชีพที่จุดเด่นคืออันติครับอาชีพนี้จุดเด่นคืออันติอันติเมมนะครับผมเพราะงั้นมันเลยจึงทำให้นะครับพูดในเรื่องของทริคของการลดคูลดาวน์แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะโยงไปในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราจะใช้โดยผมได้ทำการเทสมาเบื้องต้นแล้วนะครับผมนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ย
นะครับก็คือใช้ชิรานูอิกับแมวนะครับผมลองเทสกับมังกรแหละนะครับต่างดาเมจต่างกันประมาณ 20% เลยนะครับผมเพราะงั้นก็จึงไม่แปลกว่าทำไมถึงต้องใช้แมวนะครับผมเพราะอาชีพนี้มันเป็นแบบมันเป้าหมายคือเราต้องอันตินะครับผมเพราะงั้นเราต้องการลดคูลดาวน์จากทุกภาคส่วนเลยนะครับผมเพื่อให้เราได้สามารถอันติได้นะครับผมแล้วก็การโรเทชันสำหรับตัวหุ่นซ้อมนี้นะครับผมมันจะใช้เวลา1 นาทีครึ่งใช่ไหมครับผมเพราะงั้นคือบวกกับแมวแล้วอะนะครับกับที่ผมเซตจารึกตรงนี้มันใช้อันติทั้งหมดได้หมดพอดีเลยครับแล้วมันก็หมดเวลาไปเลยนะครับโดยจารึกที่จะใช้นะครับผมก็คือตัว Destruction นี่เองนะครับส่วนตัวก็ในคลิปนี้จะเป็นตัวเซตผีเสื้อก่อนเพราะว่าเกมเขาเซตมาให้ตามนี้นะครับอันนี้ข้อมูลก็ต้องพูดตรงว่าอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเซิร์ฟเทสนะครับผมเวลาเข้าจริงอาจจะมีการเนิร์ฟหรือบัฟขึ้นก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับผมอย่าคาดหวังมากนะครับผมแต่ก็เบื้องต้นก็คือ Destruction คือใช้นะครับใช้แทน Adaptive Technique นะครับผม Adaptive Technique เนี่ยมันเหมาะสำหรับคาร์มาสเลเยอร์จริงๆนะครับผมเพราะว่าสกิลดาเมจหลักเป็น Shadow Blade Flash ใช่ไหมครับแต่ว่าอาชีพนี้ดาเมจเกินติพอเป็นอันติมันต้องใช้ Destruction นั่นเองนะครับทีนี้ไอตัวของ Adaptive Technique น่าใช้ไหมน่าใช้เช่นกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะใส่เข้าไปไม่ได้จะต้องใช้เซตของตัวมาลิกเพราะงั้นผมอาจจะมีคลิปเทสระหว่างเซตผีเสื้อกับตัวมาลิกให้ทีแต่เบื้องต้นก็คือพอเทียบกับเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันนะครับที่ช่องเหมือนกันเนี่ยนะครับผมก็ดาเมจออกมาใกล้เคียงกันเลยนะครับระหว่างเซตผีเสื้อกับเซตมาลิกนะครับผมทีนี้ตัวของเซตผีเสื้อก็จะคุยต่อนะครับผมนะครับตัวเซตผีเสื้อเนี่ยมันน่าสนใจกับตัวอาชีพนี้ด้วยเช่นกันด้วยความที่อาชีพนี้จุดเด่นคืออันติใช่ไหมครับเพราะงั้นดาเมจจากฟินิชเชอร์ดาเมจบวก 30% อันนี้จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับเซตผีเสื้อนะครับผมที่ใช้ได้นะครับแลกไปกับการที่เราใส่จารึกไม่ได้อันหนึ่งนะครับแล้วก็มันด้วยลดคูลดาวน์ด้วยนะครับมันลดคูลดาวน์3 วิด้วยทุกๆ20 วิด้วยสำหรับตัวของเซตนี้ก็คือถือว่าเป็นเซตที่สูสีกับตัวเซตมาลิกเลยนะครับแต่แน่นอนว่าได้ความถึกด้วยนะครับทีนี้ก่อนที่ผมจะไปโรเทชันเลยนะครับก็คืออาชีพคือเบื้องต้นของที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือบวก23นะครับบวก23นะครับแล้วก็ตาแน่นด้วยนะครับตาแน่นที่สุดในแพทนี้แล้วนะครับผมก็คือท็อปตาเลยเอาง่ายๆนะอันนี้คือข้อมูลที่ผมไม่เห็นแล้วก็บวก25นะครับอาวุธเนี่ยก็คือจะเป็นอาวุธควีนนะครับที่ให้ใช้นะครับยังไม่ใช่อาวุธตัวของตัวกระดิ่งไม่ใช่อาวุธกระดิ่งนะครับผมบวก23ตรงนี้ก็พอจะต้องเวลาเทียบนะครับแนะนำให้ไปเทียบกับตัวอาชีพคาร์มาสเลเยอร์ก็ได้ที่อาวุธบวก23เหมือนกันนะครับแล้วก็ตราก็จะนั่นคล้ายๆกันสามารถเอาไปอ้างอิงกันได้นะครับหรือไม่นั่นก็ได้ผมว่ามันต่างกันไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับผมแล้วก็สมุดเนี่ยมันค่อนข้างเวอร์นิดนึงนะครับผมเพราะงั้นอาจจะต้องมีหักตัวของดาเมจโบนัสไอตรง 3% ไอตรงนี้ออกไปสัก 4% นะครับไอสกิลแอคทีฟนะครับซึ่งมันเป็นรวมอันติแต่ก็อาจจะไม่ถึงว่าสกิลอันติหลักๆมันเลเวล45นะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ทำให้แรงขึ้นขนาดนั้นนะครับแล้วก็ในสเต็งคีดาเมจเนี่ยต้องหักไปถึงประมาณนี้เนาะนะครับบวก23ส่วนใหญ่จะมีเลเวลสมุดยังอยู่ที่230นะครับถ้าเทียบกับคาร์มาสเลเยอร์เนาะนะครับผมหรือน้อยกว่านั้นก็เขาก็จะมีค่าเฉดตรงนี้มาด้วยนะครับซึ่งก็ติดไว้นะครับเวลาไปเทียบเนาะนะครับเพราะงั้นไอ้ส่วนตรงเนี้ยไอ้ที่ตั้งแต่240ขึ้นมาเนี่ยผมว่าคนอาวุธบวก23เนี่ยจะยังไม่มีตรงสแตทตรงนี้นะครับก็หักไปพวกคิดเมท 5% ดาเมจโบนัส 3% สเต็งออกไปนะครับเนี่ยเอาสกิลคลาสเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็บวกเยอะพอสมควรนะครับเอาคลาสสกิล1-30อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับนะครับแต่ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมต่อนิดนึงนะครับผมก็คือตัวของเด็กนะครับจะไม่สามารถใช้เด็กตัวของเด็กนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวเซิร์ฟเทสไม่เปิดเด็กตรงนี้ให้เทสนะครับผมนะครับก็คือจะได้แค่ตัวเพชรโบนดาเมจ 4% แค่นั้นเองก็เลยไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเปิดเนี่ยนะครับผมมันเพิ่มดอกรีดาเมจสเต็งแล้วก็ดาเมจโบนัสที่ 6% เลยเป็นเด็กที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับแต่ไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็ตัวของเซิร์ฟเทสตรงนี้นะครับจะเป็นสัตว์ขี่เนี่ยนะครับจะมีเลเวลแค่21เท่านั้นเองนะครับในขณะที่เซิร์ฟของเราตอนนี้ก็จะประมาณ41นะครับผมนะเพราะงั้นก็จะต่างกันพอสมควรนะครับผมเนาะก็อาจจะหักอะไรตรงนี้นิดนึงเพราะงั้นก็ถ้าเทียบง่ายๆก็อาจจะเทียบดาเมจกับคาร์มาสเลเยอร์ที่บวก23นะครับสัตว์ขี่41นะครับก็หักไปกับ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็สัตว์ขี่21กับตัวของเลเวลของสมุดตรงนี้ก็อาจจะพอทดแทนกันได้นะครับเทียบกับคามาเซเลเยอร์ที่บวก23ได้เลยนะครับสมุด230นะครับน่าจะพออ้างอิงกันได้นะครับผมตาเน้นๆนะครับตาแน่นๆแล้วก็อาวุธควีนนะครับผมนี่ก็ไปลองดูว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับการโรเทชันนะครับซึ่งก็เดี๋ยวให้ไปรับชมกันเลยแล้วกันเนาะนะครับไปนะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปไปแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ Left your mark in the rain on my sleeve, a silver stain where you used to believe. I kept your name in a cracked motel key. Now it just says when I try to breathe. Hold me up till I float, pull me close, let it go. One more spark before we fall. You and I feel it all. Glass halo, glass halo. We break and we still shine. Glass halo, glass halo. Come back in the drop of time. Oh, rise again. Stay with me. Glass halo, glass halo. You and I, we bend to breathe. Take me high, take me high. Break the dark, let it light. Say my name, say my name. We don't fade, we just change. Your hoodie hang. โอเคครับหลังจากที่รับชมไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูตัวของบัฟที่กดใช้นะครับก็จะเป็นบัฟยามังกร3อันนะครับผมแล้วก็ลุงสางนะครับเป็นลุงสางนะครับผมแค่นั้นเองแล้วก็นอนนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็อาหารเบสิกนะครับทั้งนั้นก็จะไม่มีบัฟมังกรนะครับไม่มีบัฟน้ำพุนะครับไม่มีบัฟเหมืองนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะส่วนของที่ใส่ก็จะเป็นเซตผีเสื้อทั้งหมดเลยนะครับ5ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีติดชิมเมอร์มา2ชิ้นนะครับด้วยชิ้นนี้เป็นสไตล์การเล่นแบบเบอร์ซาเมดนะครับผมเพราะงั้นก็ค่อนข้างเหมาะกับการเล่นแบบชิมเมอร์มากๆนะครับในหุ่นซ้อมนะครับผมแล้วก็ตัวของวงจรนะครับก็ผมทำไว้ค่อนข้างที่จะเกือบแน่นนะครับก็เรียกว่าไม่ได้แน่นมากนะก็คือพยายามทำให้มันเหมือนกับเซิร์ฟเราอะนะครับผมสำหรับคนที่ทำปกติไม่ได้ทำสุดนะครับผมนะครับแล้วก็ตาอะไรพวกนี้ก็ใส่ครบหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูตานะครับนะครับตาใส่ครบหมดเลยนะครับใส่ครบหมดแน่นๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของ Inscription ก็นะครับก็ใช้เน้นเป็นตัวของ Destruction นะครับตรงนี้นะครับ Destruction แล้วก็เซตผีเสื้อมันเลยใส่ได้เท่านี้แหละนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเนาะก็เบสิกทั่วไปนะครับก็สิ่งที่ต่างก็คือ Destruction ไม่ได้ใช้ Adaptive Technique นะครับผมนะครับไม่ได้ใช้ลดคูลดาวน์อะไรยังไงก็คือนะครับมันอันติพอดีเป๊ะเลยนะครับผมพร้อมลงพอดีในขนแกะนะครับออกมาได้ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็เด็กนะครับเด็กไม่มีเด็กสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ใช้เด็กลักษณะนี้ไปเนาะโอเคทีนี้ความเห็นของผมสำหรับอาชีพนี้แล้วกันนะครับดาเมจที่ออกมามันจะเป็น 1,050 ปีนะครับจะใช้ชิราโนอิกับตัวของแมวเนาะนะครับผมซึ่ง 1,050 ปีเนี่ยอาวุธบวก23นะครับถือว่าเป็นยังไงคือในตัวของถ้าเป็นตัวละครผมของคาร์มาเซเลเยอร์เนี่ยของก็จะตัวตาจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับแต่โดยรวมใกล้ๆเคียงกันอื่นๆเนาะนะครับก็ผมจะทำได้ประมาณ900 บีบวกลบบวกแถวๆนี้แหละนะครับ900 ถึง 1,000 นะครับผมก็คิดว่าอันนี้มันก็ยังไม่มีบัฟน้ำพุด้วยนะครับยังไม่มีบัฟน้ำพุบัฟมังกรด้วยเนาะเพราะว่าบัฟน้ำพุมังกรเนี่ยค่อนข้างแรงมันจะแรงขึ้นอีกประมาณ 5% นะครับส่วนตัวคิดว่าเกมก็ทำออกมาได้บาลานซ์นะครับพอๆกับน่าจะใกล้ๆเคียงกับตัวคาร์มาเซเลเยอร์
บวก23ตอนนี้เลยนะครับคามาเซอร์บวก23ตอนนี้ก็อาจจะทำได้ประมาณสัก 1,100 ถึง 1,200 B เนาะถ้าเกิดเราไปเทียบกับในเซิร์ฟของเรานะครับผมคิดว่าใกล้ๆมากๆนะคิดว่าพอๆกันเลยนะครับผมแต่สไตล์การเล่นจะต่างกันออกไปคามาสเลเยอร์จะเน้นสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนอาชีพจากคามานะครับคืออันนั้นมันเน้นจ่ายสกิลเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสกิล Shadow Blade 8มันรีเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อันไหนจะติแปลงร่างมีสกิลตัวของมันเองอีกนะครับผมมันก็จะไม่ได้แบบเป็นเบิร์สดาเมจขนาดนั้นนะครับเป็นตัวค่อนข้างไฮบริดเลยแต่ว่าอันนี้คือเบิร์สจริงๆนะครับเบิร์สเลยคือแบบหมดแล้วหมดนะครับแต่ด้วยความที่มันก็ไม่ได้หมดขนาดนั้นแล้วก็สกิลที่มันใช้รีคูลดาวน์มาอย่างนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับคลิปถัดไปก็จะมาเทียบตัวเสื้อแล้วนะครับต่อไปผมจะเทสเสื้อก่อนเบื้องต้นเทสตัดเลี้ยงเสร็จแล้วลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือเซิร์ฟเทสเนี่ยมันไม่มีพอตนะครับผมงั้นมันก็เลยอาจจะเทียบได้ยากแต่ก็คิดว่าน่าจะได้ใช้แมวจริงๆดูนะครับเพราะว่าคือพอตมันก็แรงกว่ามังกรแหละแต่อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่าดาเมจแมวกับตัวของมังกรเนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็นะครับคิดว่าน่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเทสตัวของเสื้อให้ดูต่อนะครับผมว่าเสื้อ2ชิ้นนี้เป็นยังไงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับมีคำถามอะไรก็สามารถถามกันมาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาดูคลิปมากดไลค์นะครับผมมากดติดตามนะครับผมก็ในเกมให้สนุกครับ